5สัญญาณเตือนนะครับว่าคุณเนี่ยกำลังนอนน้อยเกินไปนะครับจนเสี่ยงเสียทั้งงานเสียทั้งเงินครับพอเรานอนน้อยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือสมองเราก็จะตื้อครับโหยของหวานอยากกินของหวานนะครับหงุดหงิดง่ายมากๆและมีอาการป่วยเนี่ยบ่อยขึ้นนะครับตื่นมาก็ยังเพลียนะครับลองเช็ค5ข้อนี้ดูเลยนะครับถ้าคุณเป็นเนี่ยเกิน3ข้อเนี่ยแสดงว่าร่างกายของคุณเนี่ยกำลังฟ้องว่าให้เราพักผ่อนบ้างนะครับอย่าทำงานหนักเกินไปหรืออย่านอนดึกนะครับ ไถฟีดจนถึงแบบตี2เลยแล้วก็ตื่นไปทำงานนะครับเราไม่มีทางทำงานได้มีประสิทธิภาพได้นะครับถ้าเรานอนน้อยแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีข้อไหนกันบ้างลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับหรือกดเซฟคลิปนี้ไว้เช็คตัวเองคืนนี้ได้เลยนะครับ